สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือและอีสานเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแต่ว่าพื้นที่ภาคใต้เกิดคลื่นลมแรงในทะเลจังหวัดพังงาซึ่งก็กระทบต่อภาคการประมงใน3อำเภอครับคลื่นลมแรงในทะเลจังหวัดพังงาทำให้เรือประมงขนาดเล็กและใหญ่กว่า500ลำในพื้นที่3อำเภอก็คือท้ายเหมืองตะกัวป่าและคุระบุรีต้องหยุดออกเรือเพื่อความปลอดภัยนะครับจนชาวประมงเสียรายได้อาหารทะเลขาดตลาดผู้ค้าต้องนำปลาเลี้ยงในกระชังมาขายทดแทนส่วนสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดน่านหลังจากเกิดเหตุน้ำป่าหลากเข้าพื้นที่อำเภอเวียงสาและนาน้อยขณะนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เร่งฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกับเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไปขณะที่กรมชลประทานเตรียมก่อสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำกิในอำเภอท่าวังผาเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมซ้ำซากจังหวัดพิจิตรแม่น้ำยมที่ไหลผ่าน4อำเภอคือสามง่ามโพประทับช้างบึงนารางและโพทะเลระดับน้ำยังทรงตัวนะครับที่จุด Y17 หน้าอำเภอสามง่ามวัดได้ที่3เมตร31เซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่งที่มีระดับ7เมตร4เซนติเมตรขณะที่ชาวบ้านหมู่2ตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาร้องเรียนปัญหาน้ำท่วมขังนานกว่าสัปดาห์นะครับเพราะว่าทางระบายน้ำนั้นถูกชาวบ้านในพื้นที่ติดกันปิดกั้นเอาไว้ที่ผ่านมาร้องเรียนไปยังเทศบาลก็ได้คำตอบว่าไม่มีงบประมาณวางท่อระบายน้ำครับถึงที่สุดมามันก็ยังแบบว่าจะได้ทำหูไปสิยะแล้วน้ำเขามีตีออกในชิดว่าจะได้ถ้าน้ำเขาที่มีออกเขากับมีปัญหาคือจบกันแค่นี้แน่ใจก็ว่าจะอีส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวนาตำบลบ้านมะเกลือและตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์รวมกลุ่มสูบน้ำจากคลองบางพระหลวงนะครับซึ่งเป็นคลองสาขาของแม่น้ำน่านเพื่อใช้ทำเกษตรล่าสุดระดับน้ำแม่น้ำปิงมีอัตราน้ำไหลผ่าน9ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและแม่น้ำเจ้าพระยาอัตราน้ำไหลผ่าน440ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปที่ภาคอีสานนะครับระดับน้ำโขงส่วนอุทกวิทยาหนองคายวัดได้ที่10เมตร70เซนติเมตรลดลงจากเมื่อวันนี้71เซนติเมตรและก็มีแนวโน้มจะลดลงต่อเนื่องนะครับส่งผลดีต่อผู้ประกอบการเรือขนส่งสินค้าข้ามฟากที่ท่าเรือหายโศกในเขตเทศบาลมีผู้มาใช้บริการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับจุดวัดระดับน้ำบ้านแสนเจริญตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับวัดได้ที่ระดับ11เมตร65เซนติเมตรลดลงจากเมื่อวันนี้35เซนติเมตรแต่ว่าน้ำยังคงไหลแรงและมีเศษไม้ไหลมาตามน้ำนะครับส่งผลกระทบต่อชาวประมงพื้นบ้านเพราะว่าอุปกรณ์ดักปลานั้นเสียหายส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนายคันฉัตรตันเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมส่วนราชการด้านบรรเทาสาธารณภัยรับมือกับพายุฝนระลอกใหม่นะครับตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเบื้องต้นให้ในอำเภอทั้ง25อำเภอเตรียมอุปกรณ์และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันครับ